ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าลึกที่ถูกปกคลุมด้วยไอหมอกยามเย็นมีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งกำลังก้าวเดินผ่านป่าอย่างมั่นคงตามมาด้วยสามเณรน้อยที่เดินเกาะชายจีวรตามหลังท่านมาไม่ห่างทั้งสองเดินลัดเลาะไปตามแนวชายป่าจนกระทั่งมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ดูรกร้างราวกับถูกทอดทิ้งมานานหลวงพี่ครับทำไมที่นี่ดูเงียบจังเลยไม่มีใครอยู่เลยเหรอครับหลวงพี่ได้ยินเสียงเนนที่เอ่ยถามสั่นด้วยความกลัวจึงพิจารณาอยู่สักครู่ก่อนที่จะเอ่ยตอบเนนแก้วออกไปว่าเมื่อก่อนหมู่บ้านเนี้ยเคยอยู่กันอย่างสงบสุขแต่จู่ๆก็มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นจนชาวบ้านพากันหนีไปมันก็เลยเงียบอย่างที่เนนเห็นนั่นแหละพระธุดงค์หนุ่มตอบเสียงเรียบพร้อมมองไปยังบ้านเก่าๆที่มีเถาวัลย์ปกคลุมหรือเพราะหมู่บ้านนี้มีผีสิงครับหลวงพี่เนนแก้วเอ่ยขึ้นพร้อมขยับตัวเข้าไปใกล้กับพระธุดงค์หนุ่มมากขึ้นผีน่ะมันก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละเนนกระทั่งในใจของเราหากขาดสติผีที่เรียกว่ากิเลสมันก็จะสิงเฮาได้ทุกเมื่อเอาล่ะวันนี้เราจะปักกรดกันที่นี่สามเณรหน้าซีดเผือกลงทันทีเมื่อได้ยินคำนี้แต่ด้วยความเคารพในปฏิปทาของพระธุดงค์หนุ่มจึงทำได้เพียงก้มหน้าเงียบๆแล้วช่วยกันปักกรดลงที่ลานวัดล้างหน้าหมู่บ้านท่ามกลางบรรยากาศอันชวนขนลุกพอค่ำลงความมืดมิดก็เริ่มคืบคลานเข้ามาปกคลุมหมู่บ้านเสียงแมลงที่เคยได้ยินเงียบสงบลงไปหมดเหลือเพียงความเงียบงันที่น่ากลัวอย่างประหลาดแล้วในความเงียบงันนั้นเสียงหมาหอนก็ดังขึ้นมาเป็นระยะเสียงนั้นทำให้ขนของสามเณรแก้วลุกชันไปทั้งตัวแล้วทันใดนั้นเนนก็เห็นชายคนหนึ่งวิ่งโซซัดโซเซเข้ามาด้วยท่าทีกระหืดกระหอบแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแล้วกับจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ยังไม่ทันที่เนนจะก้าวเข้าไปหาเสียงปืนก็ดังสนั่นฉีกความเงียบชายคนนั้นสุดอ้วบลงกับพื้นขณะเดียวกันเบื้องหลังของเขาก็เผยให้เห็นชายอีกคนยืนหันปากกระบอกปืนเล็งมาอย่างเย็นชาโยมเป็นอะไรไหมสามเณรน้อยทำท่าจะมุดจากกรดไปช่วยเหลือชายที่ล้มลงแต่ก็มีเสียงเข้มของพระธุดงค์หนุ่มดังขึ้นเนนอย่าออกมาจากกรดนะที่เนนเห็นนั้นไม่ใช่คนเนนแก้วชะงักกึกขนลุกสู้ไปถึงหลังแล้วภาพของชายสองคนตรงหน้าก็อันตรธานหายไปตามมาด้วยเสียงหมาหอนไม่หยุดจากนั้นก็ปรากฏชายคนเดิมวิ่งมาด้วยท่าทางเหมือนเดิมแล้วก็ล้มลงเพราะเสียงปืนตรงจุดเดิมอีกครั้งแล้วกับว่าภาพนั้นถูกฉายซ้ำวนๆไปไม่มีที่สิ้นสุดจากนั้นสามเณรแก้วก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดังขึ้นมาจากกรดของพระธุดงค์หนุ่มพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิร่างทั้งสองเมื่อได้ยินเสียงของพระธุดงค์หนุ่มก็ก้มลงกราบพร้อมกันจากนั้นก็หายวับไปในความมืดทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่าไม่มีภาพวนซ้ำกลับมาอีกต่อไปเหมือนว่าพระคาถาที่ท่านสวดไปได้ปลดปล่อยชายทั้งสองให้เป็นอิสระหลวงพี่ครับเมื่อกี้นี้มันคืออะไรกันหรอเมื่อกี้ที่เนนเห็นนั้นก็คือดวงจิตของผู้ที่ตกตายไปแล้วแต่ยังไม่อาจไปผุดไปเกิดได้ด้วยบาปกรรมที่ก่อไว้เขาจึงต้องวนเวียนมาแสดงการตายของตนซ้ำๆวนไปเรื่อยๆเนนแก้วฟังแล้วขนลุกสู้ไปทั้งล่างยิ่งตระหนักว่าภาพที่เห็นเมื่อครู่นั้นไม่ใช่ของลวงตาหากแต่เป็นความทุกข์ทรมานของวิญญาณที่ติดค้างอยู่จริงๆพระธุดงค์หนุ่มหลับตาพนมมือ
สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลด้วยจิตเมตตาไม่นานบรรยากาศอันเย็นเยือกก็ค่อยๆคลายลงแล้วกับว่าหมอกมืดถูกแสงสว่างเบิกไล่ไปอย่างช้าๆ แต่เมื่อได้รับบุญแล้ว บางดวงจิตเขาก็จะละวางและไปสู่สุคติได้ ทุกอย่างเหมือนจะจบลงแต่ภายในเงามืดนั้นกลับมีดวงตาที่ชั่วร้ายดวงหนึ่งของหมาป่าร่างดำยักษ์กำลังจ้องมายังพระธุดงค์หนุ่มด้วยแววตาอาฆาตกลางดึกคืนนั้นความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วลานวัดล้างมีเพียงเสียงลมพัดวิวผ่านยอดไม้เนนแก้วนั่งหลับตาเข้าสมาธิอยู่เคียงข้างกรดของพระธุดงค์หนุ่มแต่แล้วจู่ๆกลิ่นเน่าคละคลุ้งอันน่าสะอิดสะเอียนก็ค่อยๆลอยมากระทบจมูกกลิ่นนั้นรุนแรงจนเนนแก้วไม่อาจทนได้จึงลืมตาขึ้นดูก็พบว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาช้าๆผิวพรรณของเธอนั้นซีดเซียวเหมือนกับซากศพดวงตากลมโตมนมองราวกับไร้ชีวิตร่างนั้นค่อยๆโน้มตัวลงมาตรงหน้ากรดของพระธุดงค์หนุ่มและทำท่าจะมุดเข้าไปข้างในทำให้เนนแก้วตกใจสุดขีดรีบร้องตะโกนลั่นออกมาหยุดห้ามเข้าไปนะ แต่ทว่าสิ่งที่เนนแก้วคิดว่าตนได้ตะโกนออกไปสุดเสียงนั้นกลับไม่มีแม้แต่เสียงกระซิบเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากแล้วกับว่าลำคอถูกบีบรัดจนแน่นขนาดในขณะที่ร่างนั้นกำลังจะมุดเข้าไปในกรดของพระธุดงค์หนุ่มจู่ๆร่างของหญิงสาวก็ถูกผลักกระเด็นออกมาจากกรดอย่างแรงแล้วกับว่ามีกำแพงศักดิ์สิทธิ์กั้นขวางเอาไว้พระธุดงค์หนุ่มยังคงนั่งนิ่งแต่เนนแก้วกลับมองเห็นแววตาของท่านสั่นไหวชั่ววูบเหมือนภาพในอดีตบางอย่างได้หวนคืนมาโยมพอเถิดอย่าพยายามเลยเราอยู่กันคนละภพภูมิแล้วเสียงท่านดังเรียบแต่เจือด้วยความเศร้าอันยากที่จะปิดบังส่วนหญิงสาวก็เงยหน้าขึ้นดวงตาที่มนหมองพลันเปลี่ยนเป็นแดงกล่ำยิ้มเยาะอย่างเจ็บปวดทำไมรังเกียจเมียรักขนาดนี้เชียวหรือเนนแก้วได้ยินดังนั้นก็ถึงกับสะดุ้งเฮือกในใจเต็มไปด้วยความงุนงงสงสัยพระธุดงค์หนุ่มเม้มริมฝีปากแน่นชั่วครู่ก่อนที่จะหลับตาลงถอนหายใจยาวแล้วเอ่ยด้วยเสียงอันแผ่วเบาโยมอย่าผูกเวรด้วยความรักความหลงอีกเลยสิ่งที่ผ่านไปแล้วจงปลดปล่อยมันเสียรักที่ยึดติดนั้นจะกลายเป็นไฟเผาใจของโยมหญิงสาวหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บช้ำปนแขนเคืองผูกเวรอย่างนั้นหรือหากไม่ใช่เพราะท่านข้าคงไม่ตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ทันทีที่คำพูดนั้นจบลงภาพตรงหน้าของเนนแก้วก็พลันพล่าเลือนราวกับบ้านหมอกบางๆปิดบังโลกเอาไว้ก่อนจะค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นภาพของอีกห่วงการเวลาเนนแก้วเห็นชายหนุ่มผู้หนึ่งรูปร่างกำยำผิวคล้ำแดดเขาคือพรานป่าผู้เลี้ยงชีพด้วยการล่าสัตว์เขามีภรรยาสาวสวยงดงามมีเสน่ห์ตราตรึงที่เป็นที่หมายปองของบรรดาชายหนุ่มในหมู่บ้านและทุกครั้งที่พรานหนุ่มเข้าป่าไปล่าสัตว์เธอก็มักอยู่เพียงลำพังและในความว่างเปล่านั้นหญิงสาวก็ค่อยๆเปิดประตูใจให้กับชายอื่นเข้ามาเมียรักของพรานหนุ่มมิได้มีเพียงชายคนเดียวหากยังมีชายอีกคนที่แอบข้องเกี่ยวนางหลงระเริงในรถแห่งราคะโดยไม่รู้ว่ากำลังเดินสู่หายนะและคืนเคราะห์ร้ายก็มาถึงหนึ่งในชายชู้จับได้ว่านางไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อเขาความหึงหวงพลุ่งพล่านจนไม่อาจหักห้ามเขาคว้าปืนยาวไล่ยิงชายอีกคนจนล่างสุดหวบลงไปกับพื้นแต่ทว่าก่อนลมหายใจสุดท้ายชายผู้ถูกยิงกลับควักปืนสั้นขึ้นมายิงสวนกระสุนฝังลึกที่กลางอกก่อนที่ร่างทั้งคู่จะล้มตายเคียงข้างกันไปในความมืดเสียงกรีดร้องของหญิงสาวก้องสะท้อนโหยหวนนางสุดกายล่ำไห้อย่างบ้าคลั่งอยู่ข้างศพทั้งสองจนเลือดแดงสาดเปรอะเปื้อนใบหน้าและเลือนล่างของนาง
จนกระทั่งพลานหนุ่มกลับมาถึงเรือนก็พบเพียงความว่างเปล่าแล้ว กระแตเมียรัก พี่กลับมาแล้วจ้า ฮ่ายไอ้แพ้วนะไอ้แพ้วกูจะบอกมึงยังไงดีวะ อะไรหรือจ้านะ กระแตทำไมหรือจ้า จากนั้นชาวบ้านก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับพลานแพ้วฟังทำให้หัวใจของเขาแทบแตกสลาย ความทุกข์โถมทับจนเขาไม่อาจที่จะอยู่ที่นี่ต่อไป จึงทิ้งเรือนทิ้งทุกสิ่งหนีเข้าป่าลึก แล้วก็บังเอิญได้ไปเจอกับพระธุดงค์ชราผู้หนึ่ง ผู้ซึ่งได้เมตตาแสดงธรรมโปรดทำให้จิตของพลานแพ้วที่แตกสลายค่อยๆสงบลง เขาตัดสินใจละเพศฆราวาสเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์ออกบวชติดตามพระธุดงค์ชรารูปนั้นเข้าสู่หนทางแห่งความพ้นทุกข์อันแท้จริงทว่าฝั่งภรรยาผู้สิ้นหวังจนความเจ็บปวดผสมความโกรธแค้นกัดกินหัวใจนางทำทุกวิถีทางเพื่อให้สามีกลับมาจนกระทั่งหันหน้าเข้าหาไสยศาสตร์ดำยิ่งล่ำเรียนยิ่งหลงลึกจนสุดท้ายพิษคุณไสยกลับแทรกเข้าซึมครอบงำจิตใจกลายเป็นผีปอบหมาดำออกอาละวาดจนผู้คนไม่อาจที่จะอยู่ได้จึงได้ทิ้งถิ่นฐานกันไปกลายมาเป็นหมู่บ้านล้างจนถึงทุกวันนี้ภาพทั้งหมดดับวูบลงทันทีทิ้งไว้เพียงเสียงหมาหอนโหยหวนสถานสะเทือนหัวใจเนนแก้วให้สั่นไหวไม่หยุดพระธุดงค์หนุ่มค่อยๆลืมตาขึ้นแววตาของท่านเต็มไปด้วยความเศร้าโศกปนเมตตาแล้วน้ำเสียงเรียบนิ่งแต่หนักแน่นก็เอ่ยดังออกมา ทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นอนิจจังอดีตนั้นแม้มันจะเจ็บปวดเพียงใดก็ไม่อาจย้อนคืนกลับไปแก้ไขได้ อันนี้จังอย่างนั้นหรือถ้าไม่ใช่เพราะท่านละทิ้งข้าคงไม่ต้องกลายเป็นผีปอบเยี่ยงนี้ทันใดนั้นความมืดรอบลานวัดก็พลันปั่นป่วนเงาดำแผ่กว้างราวกับม่านหมอกมรณะและจากเงานั้นปอบหมาดำก็ค่อยๆก้าวออกมาเต็มร่างเขี้ยวงงแหลมโผล่พ้นริมฝีปากน้ำลายไหลยืดย้อยเสียงคำรามต่ำก้องสะท้อนสะเทือนจนพื้นดินสั่นไหว หลวงพี่มันจะเข้ามาแล้ว พระธุดงค์หนุ่มยกมือขึ้นพนมหลับตาแน่นเสียงสวดมนต์ดังก้องออกมาอย่างชัดถ้อยชัดคำ อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธปอบหมาดำแงหน้าหอนลั่นเสียงก้องสะท้อนทั่วหมู่บ้านล้างคนทั้งล่างมันชี้ตั้งน้ำลายยืดหยดลงพื้นดังแมะดวงตาแดงฉานฉายแววเกลี้ยวกลาดก่อนที่มันจะพุ่งตัวเข้ามาอย่างดุร้ายทันใดนั้นเองแสงจากบทสวดก็พุ่งเข้ากระแทกกับร่างของมันเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้นแล้วกับผิวหนังของมันถูกไฟเผาไหม้มันกระเด็นถอยออกไปแล้วก็กลายร่างจากหมาดำยักษ์ไปเป็นร่างของหญิงสาวซีดเซียวในชุดขาดวินอีกครั้ง ผัวไม่รักเมียแล้วหรออย่าผลักใส่เมียรักไปอีกเลยนะ โยมปล่อยวางเถอะนะที่อาตมากลับมาในครั้งนี้ก็เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณของโยมให้ไปสู่สุขติหญิงสาวสยะยิ้มทันทีเมื่อเห็นว่าคำวิงวอนของตนไม่อาจสั่นคลอนพระธุดงค์ได้ดวงตาแดงกำลุกโชนด้วยไฟโทสะทันทีเธอคำรามลั่นพุ่งเข้าใส่เกราะแสงอีกคราหลวงพี่มันจะแหวกเข้ามาได้แล้ว พระธุดงค์หนุ่มยังคงนั่งมั่นดังภูผาดวงตาสงบนิ่งเสียงสวดมนต์ยังคงดังต่อเนื่องราวกับระฆังศักดิ์สิทธิ์สะท้อนก้องไปทั่วหมู่บ้านแสงสีทองจากพระคาถาค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในร่างของผีปอบหมาดำตนนั้นทุกเสียงคำรามเริ่มแปลเปลี่ยนเป็นเสียงโหยหวนก่อนจะกลายเป็นเสียงสะอื้นให้เบาๆในที่สุดข้าก็ได้เจอท่านอีกครั้งแต่ไม่อาจอยู่เคียงข้างได้อีกแล้วหญิงสาวก้มลงกราบพระธุดงค์หนุ่มแววตาแห่งความแค้นค่อยๆสงบลงร่างกายที่เคยซีดเซียว
ตอนนี้เปล่งประกายแสงนวลอ่อน ก่อนจะสลายไปในสายลม ทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมจางๆของดอกไม้ป่า แทนที่กลิ่นเหม็นเน่าที่เคยตลบอบอวน หลวงพี่ เธอไปแล้วใช่ไหมครับ เธอไปสู่สุคติแล้ว พระธุดงค์หนุ่มพยักหน้าช้าๆ ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงอันเรียบสงบ เมื่อจิตละวางได้ ใจก็จะเป็นอิสระจากบ่วงกรรม ความมืดที่เคยปกคลุมหมู่บ้านล้างพลันเบาบางลง เหมือนมีแสงแห่งอรุณรุ่งสาดส่องมาล่วงหน้า ทั้งที่ยังเป็นยามราตรี ความวังเวงเงียบสงัดถูกแทนที่ด้วยความสงบเย็น พระธุดงค์หนุ่มนั่งสงบนิ่งอยู่ในกรด ดวงตาที่เคยสั่นไหวเพราะพลันธนาการแห่งอดีต บัดนี้กลับสงบลงอีกครั้ง ปมที่เคยลัดลึงอยู่ในจิตใจของท่านถูกคลี่คลาย แล้วกับได้วางภาระที่แบกไว้มาเนิ่นนานลงเสียที